สวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮามาเบิ่งว่าเงินเดือนทหารเขมรออกเข้าสิไล่หลายแท้บ่นี่เนาะตามที่เห็นแล้วก็สิแบบออกแบบง่ายๆเนาะบ่ต้องอีหยังมีพิธีปีตองหยังเนาะนี่นับกันบ่หวันบ่ไหวเด้อผู้หนึงแต่ละคนนี่คือสิหลายๆขนาดเนาะบ่ต้องมีโอนผ่านผ่านแอปหยังเนาะเพราะว่าจดกันแบบนี้เด้อฮักกันทั้งแบบนี้เด้อจ่ายกันแบบนี้เด้อแบบสดๆเห็นๆเด้อ บ่ต้องไปโอนผ่านธนาคารบ่ต้องไปโอนผ่านหยังเลยโอนเงินเป็นมัดอยู่ทั้งนั้นหักค่านั้นค่านี้เดี๋ยวเหลือเท่าไรก็คือเหลือเท่าไรก็จ่ายกันแบบสดๆเลยเนาะจ่ายกันแบบเห็นนี่โอ้โหนับเป็นปึกเลยไม่ใหญ่นี่คือสิหลายๆเนาะโอ้ยเยอะแยะเพื่อรบเลยไม่รอเลย